ประชาชนปลดแอกเร้าปปช.จำให้ดี ส.ส.คนไหนโหวตไฟเขียวเรือดำน้ำเลือกตั้งเห็นดีกันคณะประชาชนปลดแอกโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าในยามที่ประเทศกำลังมองหาทางออกในด้านเศรษฐกิจมาอย่างสะบักสะบอม GDP อยู่ในระดับติดลบ 12-13% กลับมีงบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำที่ถูกผ่านโดยเหล่าส.ส.ฝ่ายรัฐบาลที่ไม่ได้มองไปยังเหล่าประชาชนที่กำลังอดอยากขัดสนและกระเสือกกระสนเพื่อเอาชีวิตรอดสะท้อนให้เห็นว่าเหล่าส.ส.ฝั่งรัฐบาลไม่ได้มีความคิดใดๆยึดโยงกับประชาชนเลยและชี้ให้เห็นว่ากองทัพทหารก็ไม่ได้คำนึงถึงชาติตามที่เคยเอ่ยปากพูดไว้จริงๆเพราะชาติคือประชาชนเงินจำนวน 22,000 ล้านนั้นสามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์อื่นที่ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้อิ่มท้องมากกว่านี้แต่กลับต้องนำไปซื้อเรือดำน้ำเพื่อสนองความต้องการของคนไม่กี่คนซึ่งในความเป็นจริงแล้วในสัญญาก็ไม่ได้ระบุว่าต้องซื้อในงบประมาณประจำปี 2564 ดังนั้นนี่จึงเป็นการผ่านงบที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในช่วงเวลานี้ท้ายที่สุดนี้ขอให้ประชาชนจดจำวินาทีเหล่านี้ส.ส.ผู้รับใช้เผด็จการยกมือผ่านงบนี้ไว้ให้ดีแล้วเราจะได้เห็นดีกันในวันเลือกตั้งครั้งหน้าในส่วนของอนุกรรมาธิการครุพันธ์ ICT รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนในกมท.วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ 2564 ที่เห็นชอบให้มีการจัดซื้อเรือดำน้ำในงบประมาณปี 2564 ได้แก่ 1. จิรเดช ศรีวิราช สส.พะเยา พรรคพลังประชารัฐ 2. สิริวัลย์ ปราศจากศัตรู อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ 3. กรณิต งามสุคนรัตนา สส.กรุงเทพ พรรคพลังประชารัฐ 4. ชยุทธ พุ่มกาญจนะ สส.ปราจีนบุรี พรรคภูมิใจไทยขณะที่อนุกรรมาธิการที่ไม่เห็นชอบให้จัดซื้อเรือดำน้ำได้แก่ 1. ครูมานิต สังพุ่ม สส.สุรินทร์พรรคเพื่อไทย 2. ยุทธพงษ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคามพรรคเพื่อไทย 3. นายแพทย์เรวัตวิสรุตเวช สส.บัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยและ 4. วันวรีตะล่อมศิลป์ สส.กรุงเทพพรรคก้าวไกลทั้งนี้ในข้อบังคับการประชุมเมื่อผลโหวตเสมอกันทำให้สุพลพองงาม สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานต้องใช้สิทธิ์ในการร่วมโหวตโดยสุพลโหวตเห็นชอบให้ซื้อเรือดำน้ำ2 ลำมูลค่า 22,500 ล้านบาทขณะที่โดนเหตุตระกูลสส.บัญชีรายชื่อพรรคชาติพัฒนาที่เป็นอนุกรรมาธิการไม่ได้เข้าร่วมการประชุม